ต้องการสร้างอาคารขนาดใหญ่ในพื้นที่เล็กเนี่ยเรามีแนวทางออกแบบอย่างไรนะครับพามาดูอาคารกว้าง18 เมตรนะครับแนวกว้างที่เราเห็นเนี่ยคือ18ลึกเข้าไป17 เมตรสูงด้านข้างอยู่ที่6 เมตรหัวเสานะครับผมต้องเข้าซอยเล็กนี้มาที่เป็นรถ6 ล้อเล็กได้เท่านั้นครับคือเต็มที่คือรถเคนตัวเนี้ยตัวที่เราเห็นข้างในเนี่ยครับเดี๋ยวผมพามาดูวิธีการออกแบบเบื้องต้นเป็นไอเดียให้กับทุกท่านเริ่มต้นเลยนะครับก็คือเราจะต้องคุยกันก่อนว่ารถอะไรใหญ่สุดที่เข้าได้นะครับอย่างหลังเนี้ยคือรถเล็ก6 ล้อเสาเต็มที่ก็คือ6 เมตรหรือ6 เมตรนิดๆไม่เกินนี้นะครับถ้าเกินนี้มันเลี้ยวไม่ผ่านดังนั้นการออกแบบทั้งหมดมันก็ต้องมาดูว่าอะไรบ้างที่เอามาได้อะไรบ้างที่เอามาไม่ได้นะครับตัวอย่างเช่นนะครับเสาเนี่ยหัวเสาเรา6 เมตรนะครับแต่มีเสาต้นกลางเนี่ยประมาณ6 เมตร 50มันยังเอาเข้ามาได้อยู่เทิร์นหัวได้ดังนั้นเราเลยกำหนดก่อนเลยว่าเสาอะไรที่ไม่เกิน6 เมตร 50เราเอาเข้าได้นะครับแต่อะไรที่เกินอันนี้เราจะต้องมาให้วิศวกรออกแบบเพื่อใช้ในการตัดต่อหรือมาทำกันที่หน้างานงั้นตัวเสาจบครับผมแฟบจากโรงงานแล้วมาติดตั้งหน้างานส่งมาได้ต่อมาเรื่องของโครงหลังคาเนี่ยยากที่สุดโครงหลังคาเนี่ย18 เมตรดังนั้นคิดง่ายๆแบ่งครึ่งละ9 เมตร9 เมตรเอามาไม่ได้ทำยังไงครับก็ต้องให้วิศวกรออกแบบครับว่าจะแบ่งยังไงถึงจะแข็งแรงแล้วก็ประหยัดในการขนส่งนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าทุกอย่างได้ตามมาตรฐานวิศวกรรมด้วยนะไม่ใช่ประหยัดอย่างเดียวครับก็นี่เลยครับแบ่งออกเป็น3 ท่อนนะครับโดยสรุปแล้วแบ่งเป็นท่อนนี้1 ท่อนตรงกลางอีก1 ท่อนแล้วก็ริมอีก1 ท่อนนะครับซึ่งการออกแบบนี้หลังใหญ่มากๆเราเคยทำมาอยู่แล้วแต่โดยปกติ9 เมตรเราแบ่งครึ่งจบแต่หลังนี้ก็ใช้การออกแบบหลังใหญ่มาประยุกต์ใช้เท่านั้นเองนะครับส่วนที่เหลือก็อาจจะมีหลังคาที่ต้องมาต่อกันนะครับเพราะมัน9 เมตรอาจจะต้องแบ่งเป็น2 ส่วนผนัง6 เมตรอันนี้ไม่ติดปัญหาครับเพราะก่ออีก2 เมตรที่เหลือเป็นเมทัลชีทวิ่งได้นะครับนี่คือหลักการออกแบบโครงอาคารในพื้นที่เล็กๆนะครับปัญหาหลักสุดของตอนนี้ตอนทำหลังนี้คืองานฐานรากครับคือเรื่องของการเข้าพื้นที่ในการทำไม่ว่าจะเป็นคอนกรีตหรือพวกเหล็กไวเมทต่างๆนะครับแต่ก็ทุกอย่างก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีนะครับยังไงใครมีข้อสงสัยอะไรหรือข้อแนะนำอะไรก็ทักมาใต้คลิปได้เลยนะครับผมใครสนใจสร้างโกดังโรงงานก็ติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปใครอยากรู้ข้อมูลอื่นๆลองทักมาดูนะครับสวัสดีครับ